ขอต้อนรับสู่เอพิโซดสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินทางออกจากโรงแรมไปที่ Union Station เพื่อขึ้นรถ LAX Flyaway Bus ไปที่ Los Angeles International Airport โดยการเดินทางกลับของผมก็จะเดินทางด้วยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ไฟลท์ PR 103จาก LAX ไปสนามบินมะนิลาด้วยเครื่องบิน Boeing 777-300 ER แล้วผมก็จะต้องไปต่อเครื่องหรือทรานสิตที่สนามบินมะนิลาประมาณ3ชั่วโมงครับจากนั้นผมก็จะเดินทางต่อด้วยไฟลท์ PR 730จากมะนิลาไปสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงครึ่งของวันที่10 พฤษภาคมครับผมกำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมเพื่อไปที่สนามบิน Los Angeles International Airport ที่พักของผมเซมซันฮอลลีวูดโฮสเทลก็อยู่ตรงข้ามกับเมโทรเลยซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเมโทรเรลไปที่ Union Station ครับมารอรถไฟที่ชานชาลาฝั่งที่มุ่งหน้าไป Union Station มาถึงสถานี Union Station แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถ LAX Flyaway Bus เพื่อไปสนามบินพอขึ้นมาแล้วก็ตามป้าย LAX Flyaway ไปเลยผมก็มาทันรถบัสที่กำลังจะออกพอดีเลยครับก็สามารถใช้บัตรเครดิต Contactless ในการแตะเพื่อชำระค่าโดยสารได้เลยสำหรับการเดินทางด้วย LAX Flyaway ก็จะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยครับ Okay, should be about a 35-minute trip to LAX. Please remember your terminals. The number. ตอนนี้ก็มาถึงหน้า Terminal B แล้วครับสำหรับ Terminal B ของ LAX ก็คือ Tom Bradley International Terminal หรือ TBIT เช็คอินเคาน์เตอร์ของฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ก็อยู่ที่เคาน์เตอร์ A 1-10 ครับผมก็ได้เช็คอินออนไลน์มาแล้วแต่ก็ยังคงต้องมาต่อแถวเพื่อดรอปกระเป๋าครับแถวก็ค่อนข้างยาวแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกระเป๋าก็จะเช็คทรูไปถึงกรุงเทพเลยครับพอเช็คอินเสร็จแล้วก็ไปต่อแถว Security Screening หลังจาก Security Screening แล้วก็จะเข้ามาที่ Duty Free และเกตต่างๆเลยครับ ห
สำหรับไฟลท์ของผมในวันนี้ก็จะเดินทางออกจากเกต 204 สำหรับเกต 201 ถึง 225 จะเรียกว่า West Gate ซึ่งจะอยู่ห่างออกไปจาก Main Terminalการไปที่เกต 201 ถึง 225 มันก็จะมีทางเดินเชื่อมใต้ดินไปยังอาคาร Satellite Terminal ครับทางเดินเชื่อมก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยแต่ก็มี Moving Walkway อยู่ครับที่ Westgate ก็มีร้านค้าร้านอาหารค่อนข้างน้อยครับมาถึงเกต 204 แล้วครับสำหรับไฟลท์ PR 103 ก็จะออกเดินทางเวลา 23:55 นาทีซึ่งตอนนี้เครื่องบิน Boeing 777-300ER ก็มาจอดรอแล้วครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับที่นั่งชั้นอีโคโนมีก็จะจัดแบบ 3-4-3สำหรับเที่ยวบินนี้ผมก็เลือกที่นั่งชั้นอีโคโนมีที่อยู่ทางตอนท้ายของเครื่องบินซึ่งจะจัดที่นั่งเป็นแบบ 2-4-2 ครับที่นั่งก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวโดยจะมีหมอนผ้าห่มแล้วก็หูฟังเตรียมไว้ให้ครับแต่ยังไงก็ต้องขอติงเรื่องความสะอาดแล้วก็ความเก่าของที่นั่งหน่อยครับผมก็ถ่ายมาให้ดูเองครับไม่ต้องบรรยายสำหรับความบันเทิงบนเที่ยวบินก็มีพอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
แล้วก็เป็นเหมือนเที่ยวบินขามาครับคือ USB พอร์ตใช้ไม่ได้แล้วที่นั่งก็ไม่มีปลั๊กไฟด้วยครับส่วนนี้ก็คือเมนูอาหารบนเที่ยวบินนี้ส่วนนี้ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มครับอาหารมื้อแรกของผมเลือกเป็น Orange Chicken ครับแวะมาดูห้องน้ำกันสักนิดนึงระหว่างทางก็จะมีฮอตสแน็คเสิร์ฟพร้อมกับขนมด้วยครับตอนนี้เครื่องบินก็ใกล้ที่จะถึงสนามบินมะนิลาแล้วครับเที่ยวบินไฟล์นี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ15ชั่วโมงซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาเดินทางอีกประมาณ4ชั่วโมงครับเดินทางในชั้นประหยัดนานๆก็ค่อนข้างเมื่อยครับผมก็เลยจะมายืนที่หน้าห้องน้ำอยู่เป็นระยะเที่ยวบินนี้ก็จะบินในความมืดมาตลอดทางครับแต่พอใกล้ถึงมะนิลาก็จะเริ่มสว่างแล้วครับก่อนที่จะถึงสนามบินมะนิลาก็จะมีเสิร์ฟอาหารเช้าอีกมื้อนึงครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นอยู่ที่เส้นขอบฟ้าตอนนี้ก็ใกล้จะลงจอดที่สนามบินมะนิลาแล้วครับผู้โดยสารก็จะมายืนรอเข้าห้องน้ำก่อนเครื่องลงจอดไฟล์ PR 103ก็จะมาถึงสนามบินมะนิลาเวลาประมาณ 5:45 ครับออกมาจากเครื่องบินแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปทรานสเฟอร์ต่อครับแถวที่เห็นทางขวานี้ก็คือช่องทรานสเฟอร์สำหรับการทรานสเฟอร์ก็จะมีแค่การตรวจสัมภาระที่ถือขึ้นเครื่องแล้วก็ขึ้นบันไดไปที่เกียร์ได้เลยครับซึ่งก็เหมือนกับขามาครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งพักที่แพ็คเล้าระหว่างทางก็เดินผ่านร้าน Starbucks พอดีเลยครับก็เลยแวะถ่ายราคามาให้ดูมาถึงลาวช์แล้วครับด้านหน้าก็มีต่อคิวนิดหน่อยแต่พอเข้ามาด้านในก็โล่งอยู่นะครับภายในลาวช์ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการครับผมก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกรอบเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูเอพิโซดขามา
ล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วผมก็เดินไปที่เกตครับที่บริเวณเกตก็แน่นแบบนี้เป็นปกติเลยครับผมถึงต้องไปนั่งที่เล้านี่ก็คือเครื่องบินที่จะพาผมกลับกรุงเทพวันนี้ครับก็จะเป็นไฟล์ PR 730ซึ่งจะเดินทางด้วยเครื่องบิน Boeing 777-300ER สำหรับไฟล์ระหว่างกรุงเทพกับมะนิลาของ Philippines Airlines ก็มักจะสลับกันครับระหว่างเครื่องบิน 777-300ER กับ Airbus A321 ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับเครื่องบินก็ยังเติมน้ำมันไม่เสร็จเลยสำหรับเลเยอร์ของที่นั่งก็จะเหมือนกับไฟล์ที่มาจากลอสแองเจลิสครับซึ่งผมก็จะนั่งบริเวณตอนท้ายของเครื่องเหมือนเดิมแต่ไฟล์นี้เนื่องจากเดินทางไม่ไกลมากก็เลยนั่งริมหน้าต่างครับความกว้างของที่นั่งและความบันเทิงบนเที่ยวบินก็เหมือนกับไฟล์ก่อนหน้านี้แต่สำหรับไฟล์นี้จะมีแค่หูฟังครับไม่มีหมอนและผ้าห่มเครื่องบินก็กำลังถอยออกจากเกตแล้วครับเนื่องจากนั่งอยู่บริเวณท้ายเครื่องมันก็จะสั่นมากกว่าส่วนอื่นของเครื่องบินครับภาพที่ถ่ายมาตอนเทคออฟมันก็เลยจะสั่นมากไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
the lavatories at this time. Thank you. เที่ยวบินนี้ก็จะมีเสิร์ฟอาหารร้อน1มื้อครับสำหรับการเดินทางจากสนามบินมะนิลาไปสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงครึ่งครับเส้นทางการบินก็จะผ่านเข้าน่านฟ้าประเทศเวียดนามกับประเทศที่เป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์นึกเอาเองครับว่าประเทศอะไรตอนนี้ก็บินอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศไทยแล้วเครื่องบินก็ไปบินวนเพื่อลดระดับที่กลางอ่าวไทยจะเห็นว่าด้านล่างก็คือชายฝั่งจังหวัดสมุทรปราการครับตอนนี้เครื่องบินก็กลับหัวอีกครั้งเพื่อที่จะลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิด้านล่างก็น่าจะเป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวเครื่องบินก็จะแลนดิ้งที่รันเวย์ 20R ซึ่งเป็นรันเวย์ที่ 3 ที่เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อปลายปี 2024 ครับเครื่องบินก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลาประมาณเที่ยง15 นาทีครับ As soon as we receive clearance to do so, may we remind you to take precautions when opening door when storage bins to retrieve your items, as these may have shifted during the flight. Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff, who will be happy to assist you. เครื่องบินก็กำลังแท็กซี่ไปที่อาคารผู้โดยสารโดยข้ามรันเวย์ 20Lเครื่องบินก็มาจอดที่เกต F6 ซึ่งเป็นเกตเดียวกับที่ผมกลับมาจากโตรอนโตเมื่อซีรีส์ที่แล้วเลยครับซึ่งเกตนี้เคยมีเรื่องราวอะไรก็สามารถกลับไปดูเอพิโซดที่ผมเดินทางกลับมาจากโตรอนโตได้ครับตอนนี้ผมก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพครับสำหรับการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในทริปนี้ผมเดินทางในช่วงวันหยุดฟันหลอช่วงเดือนพฤษภาคม 2025 ครับ
โดยตั๋วของสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ไปกับกรุงเทพลอสแอนเจลิสของผมในทริปนี้ก็อยู่ที่ 24,000 บาทซึ่งผมซื้อตั๋วแบบยกเลิกหรือเปลี่ยนวันเดินทางได้โดยเสียค่าธรรมเนียมหลักร้อยเองครับตั๋วเลยแพงขึ้นมานิดนึงซึ่งก่อนวันเดินทางไม่กี่เดือนผมก็ได้ใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนวันเดินทางด้วยครับก็ถือว่าโชคดีครับที่ซื้อตั๋วแบบ flexible ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมการเดินทางไปเที่ยวแบบโรดทริปในรัฐอาริโซนา ยูทาห์และเนวาดารวมถึงการไปเที่ยว Universal Studio Hollywood ของผมในทริปนี้ครับถ้าใครยังไม่ได้ชมเอพิโซดก่อนหน้านี้ก็สามารถไปชมได้ที่ช่องของผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ต่อไปจะเป็นทริปไหนนั้นก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ